กองนี้เป็นกองที่เราทำบุญเยอะที่สุดตั้งแต่ทำซีรีส์ดูมันดีมาแล้วมันสวยมันขลังมากอะแบบยังพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยเข็มจีราต้องรอดเนี่ยคือเข็มจีราของเขาแรงจริงที่เราเห็นแค่2 นาทีในซีนอะนั่นอะเป็นชั่วโมงนะในการถ่ายทำอะไรเงี้ยค่ะผมได้คิดบางอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกันโอกาสที่ได้รับมามันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆครับรู้สึกท้าทายมากๆเลยทุกอย่างมันแบบเซตออกมาได้ถูกสมจริงมากแล้วมันอลังมากเป็นซีรีส์ที่แบบว่าคือเราทุกคนคือทุ่มเทมากๆแล้วก็แบบแต่ละซีนออกมานี่คือเหมือนพี่ออฟมีโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาแหละแล้วก็เกริ่นกับเราว่ามันมีนิยายเรื่องนึงที่แบบมันเหมาะกับเก่งมากเลยนะซึ่งก็เป็นนิยายที่แบบขึ้นหิ้งระดับหนึ่งเลยตอนนั้นเราก็ไปเปิดดูไปศึกษาดูโหคนอ่านเยอะมากน้ำบิงตั้งคำถามแรกเลยคือพี่คาริหรือว่านักเขียนเนี่ยเขากะจะเขียนเรื่องนี้เรื่องเดียวในชีวิตเขาเลยไหมหรือว่ายังไงมันเหมือนรวมฮิตทุกอย่างอะรวมฮิตไสยศาสตร์รวมฮิตความพื้นบ้านอะไรบางอย่างที่มันแทบจะแยกไปเป็นไฮไลท์ของแต่ละเรื่องได้อะเอามาแบบไว้ในเรื่องนี้แล้วมันกลายเป็นว่าความวาไรตี้ของเรื่องนี้มันสูงมากมันไม่ได้ทำให้คนชอบแล้วอ่านต่อได้ด้วยแค่ตัวละครแต่มันยังสอดแทรกไปด้วยแบบการเล่าเรื่องไสยศาสตร์ของไทยความสยองขวัญความแบบอีสานพื้นบ้านบางอย่างหรือว่าความไทยซอฟต์พาวเวอร์ที่เรารู้สึกว่าเนี่ยทำไมคนถึงอ่านเยอะขนาดเนี้ยคำว่าเข็มจีราต้องรอดเนี่ยคือได้ยินมาบ่อยมากๆโดยเฉพาะแบบทีมงานหรือว่าเพื่อนๆคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยลองอ่านนิยายเรื่องนี้ไหมหรือว่าลองแบบไปทับทามลิขสิทธิ์มาทำเป็นซีรีส์ไหมเพราะว่าเขาบอกกันว่าสนุกมากๆเนี่ยนะครับผมจริงๆตัวผมเองก็ได้ลองอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆแล้วมันก็เป็นอะไรใหม่ๆถ้าเราจะมาทำแต่ว่าณตอนนั้นด้วยจังหวะต่างๆอาจจะยังไม่ใช่แล้วอยู่ดีมาวันนึงก็มีจังหวะมาทำให้เราต้องดูแลเข็มจีราต้องรอดเราก็ได้มีโอกาสคุยกับนักเขียนว่าโอเคดังนั้นดูมันดิจะไปต่อนะจะทำนะแล้วก็เริ่มโปรเจกต์นี้กันครับผมน้ำมิงตื่นเต้นมากเลยนะแต่ว่าที่มันมาพร้อมกับความตื่นเต้นคืออะไรรู้ไหมครับมันคือมาพร้อมความกดดันเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่มีแฟนนิยายหนาแน่นอยู่แล้วเนอะแล้วเราเองก็ได้นำมันมาตีความในแบบของดูมันดีเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยที่อ่านไปปุ๊บแล้วแบบมันพาเราไปกับเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะเหมือนกับเรากำลังนั่งดูซีรีส์อยู่จริงๆแล้วเรามีภาพในหัวทุกอย่างตอนที่อ่านนิยายครั้งแรกเราตั้งใจว่าเราจะสกิมดูว่าเรื่องนี้มันเป็นประมาณไหนเพื่อที่พอเราไปทำงานกับบทตัวไพลอตอะเราจะได้เข้าใจแบบแบ็กกราวด์ตัวละครปรากฏกลายเป็นว่าแทนที่จะอ่านไปทำงานอะคืออ่านในฐานะแบบนักอ่านคนหนึ่งที่อินมากแล้วก็อ่านยิงยาวรวดทีเดียวจบทั้งเรื่องอะไรเงี้ยพูดง่ายๆเลยว่ามันสนุกแล้วมันก็แปลกใหม่โดยเฉพาะในวงการ BL คือแปลกใหม่มากๆแล้วตอนอ่านนะรู้สึกว่ามันท้าทายโปรดักชันมากๆในการที่จะทำให้ถึงด้วยความที่ดูมันดีเองก็ค่อนข้างที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆอยู่แล้วเรื่องเนี้ยครับมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยในการเล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อประเพณีเรื่องความเชื่อในไสยศาสตร์ต่างๆเลยครับพิธีกรรมต่างๆแล้วก็มีความแฟนตาซีบางอย่างที่บอกว่าเราเป็นอะไรที่แบบเราชอบความท้าทายอยู่แล้วก็เลยแบบโอเคมีความสนุกที่อยากทำมากๆครับหลักๆแกนหลักๆของเรื่องแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องรักก็ตามแต่มันเป็นเรื่องรักที่อยู่ภายใต้เซตติ้งของความเป็นแบบไสยศาสตร์เป็นความเชื่อแล้วก็วัฒนธรรมอีสานส่วนตัวต้องออกตัวก่อนว่าเราเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดเพราะฉะนั้นศักดิ์และสิทธิ์ในความที่จะเอาเรื่องของคนอีสานมาเล่าอ่ะมันจึงแบบมันไม่ได้เทียบเท่ากับผู้กำกับที่เป็นคนอีสานหรือนักเขียนที่เป็นคนอีสานอยู่แล้วที่เขาแบบเขามีสิทธิ์เต็มที่ 100% ที่จะเล่าเรื่องของเขาเองอ่ะเพราะฉะนั้นในฐานะคนทำงานอ่ะก็มีความกังวลแต่เป็นความกังวลที่ตื่นเต้นว่าเราต้องเล่าแบบที่เราต้องแคร์คนที่เขาอยู่ที่นั่นจริงๆอ่ะเราต้องไม่ใช่แบบคนกรุงเทพที่มองเข้าไปในอีสานอ่ะก็เลยต้องไปจริงๆ แล้วก็ต้องรีเสิร์ชจริงๆว่าเขาอยู่กันยังไงมันทำให้เราต้องอ่านตลอดเวลาอันนี้ถูกไหมพิธีกรรมอย่างนี้ทำยังไงลงพื้นที่ไปหาชาวบ้านไป
ไปถามคนที่เขาทำจริงๆอะไรเงี้ยอย่างกับการช้อนขวัญอะไรเงี้ยบางพื้นที่ก็ใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนกันแล้วอุบลใช้อะไรเราก็ลงไปที่อุบลอุบลหมู่บ้านนี้กับอีกหมู่บ้านนึงใช้คนละอย่างกันแล้วเราใช้อะไรแล้วพิธีที่ถูกต้องมันมีจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย ต้องเตรียมตัวเยอะจริงๆนะครับกับการที่มันต้องดูว่าอย่างซีนต่างๆหรือว่าไดอะล็อกต่างๆเรื่องของมนต์คาถาเรื่องของประเพณีอะไรต่างๆเนี่ยอันไหนมีจริงอันไหนไม่มีจริงเราสามารถที่จะสื่อสารหรือว่าเอาพาร์ทตรงเนี้ยมาใช้ได้ไหมแล้วมันจะเบียดเบียนใครไหมเลยมันคิดเยอะมากเลยนะเพราะบางทีบทพวกเนี้ยถ้าเราไม่รู้จักความหมายของมันจริงๆบางทีมันมีองค์คุณของมันเหมือนกันนะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนขาวอันไหนดำอันไหนมันจะไปกระทบกระทั่งของใครไหมอะไรเงี้ยมันมีเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นมันมีเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีเรื่องของแบบศาสนาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีดีเทลที่เราต้องไปศึกษาเรื่องของแบบพิธีกรรมเรื่องของอย่างเช่นการถวายตัวเป็นลูกศิษย์ที่มันมีในนิยายแล้วเขาก็อยากได้ภาพนี้ในไพลอตหรือว่าพี่ออฟอยากให้มันมีพิธีอะไรในป่าเพิ่มเติมมาที่นอกเหนือจากในนิยายอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปรีเสิร์ชไปหามาว่ามันพอจะเป็นสิ่งไหนได้บ้างนะที่แบบว่าจะเอามาใส่อะไรอย่างนี้การดัดแปลงนิยายมาสู่ซีรีส์ถ้าตามหลักวิชาการเนาะพอมันข้ามศาสตร์สิ่งที่ต้องโฟกัสหลักๆเลยก็คือในศาสตร์นั้นๆน่ะเขามีแกรมมาเขามีวิธีเล่าอย่างไรเขามีจุดเด่นอย่างไรเพราะเป็นนิยายอะค่ะจุดเด่นมันคือการใช้ภาษาเพื่อจูงใจเราให้จินตนาการเนาะเราสามารถเขียนอย่างที่แบบจินตนาการไปได้ไกลที่สุดแล้วก็เขียนมันมาให้ได้ไกลที่สุดเลยอะแต่พอมันถูกทำมาเป็นซีรีส์แล้วอะข้อจำกัดคือเราต้องเล่าด้วยภาพเราต้องเล่าด้วยแอคชั่นจริงๆซึ่งโชคดีมากที่ในนิยายบรรยายไว้ค่อนข้างละเอียดถี่ถ้วนซึ่งบางซีนจากนิยายแล้วก็จำเป็นต้องมีการลดทอนลงไปนะคะเนื่องด้วยข้อจำกัดในการถ่ายทำแต่ว่าก็มีการเพิ่มบางซีนเข้าไปเพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมแบบซีรีส์มากขึ้นแต่หลักๆคือเราจะคุยกันตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ว่าเราจะเก็บหัวใจของเข็มจีราต้องรอดซึ่งแบบมีแฟนนิยายเฝ้ารอเยอะแยะมากมายเนี้ยเอาไว้ให้ได้ครบถ้วนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้คือมันควรจะมันควรจะแก้งตรงนี้ก่อนแล้วแบบปังแล้วปิงมองนี่ใช่ป่ะปึ้งตกใจนิดนึงแล้วก็เราค่อยไปเมื่อกี้เห็นว่าทำให้แล้วแหละแต่มันเร็วตื่นเต้นมากแทบจะแบบตื่นเต้นแทบจะที่สุดในชีวิตเลยอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่านี่เป็นงานแรกที่น้ำปิงได้เล่นเป็นตัวหลักณตอนนั้นเองน้องก็คืออยู่ในรายการเรียลลิตี้ครับที่เราได้ทำไปดิมดีเฟนชิพเนาะและตอนนั้นเองเราก็ได้นิยายนี้มาก็รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ถูกต้องนักเขียนแอปพูฟว่าถูกต้องที่สำคัญตอนน้องลองแสดงให้ดูคือมันเห็นภาพทุกอย่างชัดหมดเลยการเล่นซีนอารมณ์ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสำหรับน้ำปิงแล้วกันมีนักแสดงหลายท่านที่สามารถเล่นซีนอารมณ์ได้อย่างดีแต่น้ำปิงเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเราก็เปิดใจกับตัวเองเยอะหมายถึงว่าเวลาที่เรารู้สึกเซนซิทีฟกับอะไรบางอย่างเราก็จะปล่อยให้ตัวเองได้ร้องไห้อะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีช่วงเวลาที่เราเหมือนแบบคอนซีลความรู้สึกตัวเองจนมันเคยชินว่าแบบเจอกับเรื่องนี้แล้วไม่จำเป็นต้องร้องไห้อะไรเงี้ยหรือว่าไม่จำเป็นต้องรู้สึกไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ตัวเองรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้ผ่านการเวิร์กช็อปก็ทำให้เราได้แบบเปิดใจกับตัวเองมากขึ้นได้โฟลว์กับอารมณ์มากขึ้นมันชื่อเรื่องเข็มจีราต้องรอดเนาะเพราะฉะนั้นเข็มจีราก็จะอยู่ในทุกคิวอยู่ในทุกซีนตลอดไปแล้วก็หนักมากหนักแบบฟิสิคอลหนักวิ่งล้มปีนป่ายซึ่งแน่นอนมันมีวิธีเซฟแต่มันเหนื่อยอยู่ดีแล้วมันเหนื่อยใจแล้วน้องก็ต้องร้องไห้แทบทุกคิวเลยน้ำปิงเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องการแบบช่วยเหลือด้วยเทคนิคอื่นๆใดๆน้ำปิงต้องรู้สึกจริงๆเท่านั้นแปลว่าน้ำปิงจะร้องไห้จริงทุกครั้งเข็มจีราต้องเจอกับอุปสรรคตลอดทั้งชีวิตใช่ไหมครับตัวละครนี้ก็ทำให้น้ำปิงนึกถึงตัวเองเหมือนกันเนาะน้ำปิงว่าน้ำปิงเองก็มีอุปสรรคที่เปรียบเสมือนวิญญาณเหล่านั้นอยู่เสมอในชีวิตที่มันทำให้เราได้เตือนตัวเองว่าเราต้องตั้งสติใช้ชีวิตให้ดีอ่ะเราในฐานะที่เราเกิดมาเป็นคนหนึ่งที่เราไม่ได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นใครเขาเลยอะไรเงี้ยที่สำคัญโอกาสนั้นมันยังมาพร้อมแบบบททดสอบชีวิตต่างๆมากมายที่กว่าเราจะมาเป็นน้ำปิงในวันนี้น้ำปิงที่ได้เข้ามาอยู่ใน
จุดนี้ทำงานในวงการบันเทิงคือมันไกลตัวมากๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอ้เขาแบบสู้ชีวิตไม่ต่างจากน้ำปิงเลยครับเก่งมากน้องเข็มเก่งอ่ะรู้ว่าน้องเป็นคนมีของตั้งแต่ DMD Friendship แล้วก็ผมเฝ้ารอเขาอยากให้เขาลงสนามจริงๆสักทีเพราะผมรู้สึกว่าพอมาถึงจุดที่เราเริ่มมาทำงานด้วยกันเขาเป็นคนมีของจริงๆเขาแบบทำงานหนักผมแทบจะไม่เคยเห็นน้องบ่นเลยทุกครั้งที่คุยกับน้องจะบอกว่าพี่เก่งอันนี้มันคือโปรเจกต์ที่ปิงรอคอยมาตลอดน้องปิงเป็นคนที่แสดงดีแล้วพอเล่นเป็นเข็มแล้วเนี่ยเข็มจะมีความแบบน่าช่วยเหลือจริงๆทำไมเขาถึงแบบถูกคำสาปอะไรแบบนี้แล้วทำไมแบบชีวิตมันต้องแบบมันแย่ขนาดนี้หรอจนน้ำปิงก็เล่นออกมาได้ดีทุกซีนจริงๆเวลาเราเข้าซีนกับน้ำปิงเราไม่ต้องห่วงเรื่อง acting น้ำปิงเลยน้ำปิงจะส่งให้ตลอดสิ่งที่น้องเข็มก็อินสปายน้ำปิงมากๆเหมือนกันคือเรื่องของความรักมันนำพาแล้วมันทำให้ชีวิตที่มันมืดมนมันมีความหวังขึ้นมาด้วยอะไรไม่รู้เหมือนเป็นความหวังรวมๆแรงๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ดูมีอยู่จริงแฮะถ้ายังมีความหวังความรักในหัวใจมันก็น่าจะยังทำให้ชีวิตไปต่อได้อะไรเงี้ยนี่เป็นเฉดที่แบบรู้สึกชอบในตัวน้องเข็มมากเข็มก็เป็นคน positive มากแล้วก็เป็นพลังบวกให้กับคนอื่นซึ่งน้ำปิงก็เป็นอย่างนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าคนดูจะไม่รักเข็มได้ยังไงวะแบบเรายังรักน้องและรักตัวละครขนาดนี้เลยกูจักจืดทั้งขอนฟ้าผ่ากูจักจืดทั้งตาแหลวหลวงกูจักจืดทั้งบางห้องกูจักจืดทั้งพี่เก่งกับพ่อครูเหมือนหรือว่าแตกต่างกันไหมโหถ้าพูดในแง่ของวิชวลเนี่ยเขาก็มีหน้าตาละไมคล้ายคลึงกับปกพอสมควรก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือแรงเหวี่ยงแรงดึงดูดอะไรที่ทำให้มันมาเป็นเขาที่เป็นรับบทเป็นพ่อครูอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นเราเองถ้าเราเห็นเขาผ่านๆจากการได้ขึ้นปกซีรีส์เป็นพ่อครูเราก็คงแบบว้าวนะที่แบบมันมีได้จริงๆเนาะคนที่มันหน้าตาเหมือนแบบคนในนิยายอะไรเงี้ยเก่งมองมิติเดียวฮะเก่งมองว่าเราจะมองแบนมากๆแต่เราลืมคิดไปว่าเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเรานี่แหละเก่งว่าพื้นฐานของทุกตัวละครเนี่ยอย่างน้อยมันมีความเป็นมนุษย์อยู่มันรีเลทกับเราได้ทุกตัวละครแหละอยู่ที่เราว่าเราจะเวิร์กแล้วก็เราจะสร้างแบ็คกราวด์ตัวนั้นขึ้นมาอย่างไรอะไรแบบนี้ตรงคาแรคเตอร์มากๆครับแล้วน้องฝึกฝนเยอะมากกับบทนี้เพราะว่าเราจำได้ว่าตอนที่น้องได้เล่นพลอตออกมาแล้วก็มีกระแสอยากให้น้องช่วยปรับตรงนั้นตรงนี้น้องก็ไปทำการบ้านมาโดยตลอดแล้ววันนี้สิ่งที่เขาทำมาฝึกฝนมามันเข้าเนื้อเขามากๆเลยแล้วมันขลังมากๆตอนที่ผมเห็นการแสดงของเขาอ่ะผมยังรู้สึกว่าโหเก่งยังไงก็มาเพราะครูคนนี้แบบต้องมีคนอยากเป็นผีกันทั่วประเทศแน่นอนทีแรกเก่งคิดว่าทำไมมันไกลตัวจังมันไม่เห็นภาพเลยว่าเราจะเล่นยังไงแต่พอเรามาเวิร์กมาทำแบ็คกราวด์เก่งกับรู้สึกว่ามันแทบจะเป็นตัวเก่งเลยเพราะว่ามันจะมีความมึนความซื่อความอินโนเซนต์ในร่างของผู้ใหญ่คือใจจริงอ่ะคิดอีกแบบหนึ่งแต่แสดงออกมาอีกแบบหนึ่งคือเก่งก็มีเดิมพันสูงมันเป็นเรื่องแรกที่เขาได้เป็นตัวหลักจริงๆแล้วเป็นบทที่มีความคาดหวังสูงเราบอกเก่งอยู่เสมอว่าข้างนอกนั่นน่ะเก่งมันมีพ่อครูพลันอยู่จริงๆนะเว้ยมันมีคนที่เขาเป็นแบบนี้อยู่จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง respect สายอาชีพนี้ respect คนที่เชื่อแบบนี้ข้อดีมากๆของเก่งคือเก่งเป็นครูเก่งมีความเป็นครูซีนที่เก่งต้องสอนวิชาคนอื่นซีนที่เก่งต้องเข้ากับน้องเด็กมันธรรมชาติมากๆมันอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วเราแค่ต้องไปเร่งความดุความขรึมของเขาซึ่งพลันก็ไม่ได้ดุและขรึมมาจากบ้านอ่ะมันมีเหตุผลอยู่ซึ่งพอน้องเข้าใจเหตุผลแล้วมันดีมากมันไม่ใช่ดุแบบสักแต่วากอ่ะมันมีความกลัวบางอย่างแฝงอยู่นะโมพุทธายะมะพาทานะอลาวาจะสัพเพเทวะปีศาจเทวะอลาวากะทโยปิยะคักขังตาลปตังทิสวะสัพเพยะขาตาลปติสังสะวชิราวุธังเก่งกลายเป็นพ่อครูอ่ะพอแอคชั่นแล้วอ่ะคือเราเชื่อจริงๆว่าเก่งคือพ่อครูจริงๆ
เก่งคือคนที่แบบน่านับถือจริงๆคือคนที่สามารถแบบพึ่งพาแล้วก็คุ้มครองแบบพวกเราได้จริงๆซึ่งมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆผมแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าไม่เข้าใจเขาเพราะทุกครั้งที่สวมบทเป็นพลันน่ะหลังจากคัดแล้วผมกลับมาทบทวนตัวเองผมคิดว่าที่พลันตัดสินใจไปถ้าเป็นผมก็ตัดสินใจแบบนั้นเหมือนกันว่าไดอะล็อกพืชเนี่ยผมเก่งคนเดียวผมเคยจำหนังสือ365หน้าไม่ได้สักตัวภาษาอีสานเราไม่ต้องป้อนให้เขาเลยเขาไปหาของเขามาเองเขาไปถามเพื่อนเขาถามทีมงานเขาแม้ว่าเราจะมีทีมที่คอยตรวจเช็คก็ตามแต่เขามาแบบพร้อมแล้วอะเราก็แค่เช็คว่าคำไหนมันเพี้ยนพ่อครูพรันเนี่ยเป็นคนอุบลแล้วสำเนียงอุบลก็จะมีความแตกต่างจากภาษาอีสานในถิ่นอื่นอยู่เก่งโชคดีตรงที่เพื่อนเป็นคนอุบลแล้วก็พี่ๆทีมงานเป็นคนอุบลด้วยเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในซีนหรือจะเข้าซีนเก่งก็จะทำการบ้านมาก่อนก็เขียนเหมือนคาราโอเกะฮะเขียนแบบเป็นคำภาษาไทยนี่แหละแล้วก็ใช้วรรณยุกต์กำกับแทนว่าเสียงมันควรจะออกมาเป็นยังไงอะไรแบบนี้ตัวชานวิทย์นะครับก็ได้น้องเติ้ลมาคือตอนแรกผมก็นึกไม่ออกว่าน้องจะเล่นได้ดีขนาดนี้น้องเป็นฮอตเนิร์ดที่แบบน่าเอ็นดูมากๆทุกคนที่ดูตัวละครเนี่ยต้องชอบอ่ะคือเราเองเรานั่งดูเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆแล้วเขาเล่นได้ทำให้เราเชื่อเลยว่าเขาเป็นคนที่เนิร์ดแล้วมีเสน่ห์มากๆโอ้ตอนแรกที่รู้ว่าจะได้รับบทนี้ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่ามันค่อนข้างไกลตัวเรานิดนึงครับผมแล้วก็บวกกับว่าเข็มจีราเนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราด้วยมันก็เลยยิ่งแบบมันบอกไม่ถูกตอนนั้นพอรู้ว่าเราต้องเล่นแล้วเราก็โอเคก็จะทำให้เต็มที่เราจะทำชาวิทออกมาให้แบบเต็มที่เติ้ลเนี่ยพวกเราทีมงานจะเรียกน้องๆว่าเด็กห้องคิงเพราะว่าน้องๆอ่ะแบบเขาทำการบ้านกันมาอย่างดีเขาพร้อมมากในฐานะเด็กใหม่เขารู้เรื่องมากแต่เติ้ลเนี่ยจะเป็นเด็กห้องคิงเกียรตินิยมสิ่งที่เราทำอย่างแรกเลยคือเราก็ต้องไปหามาให้ได้ว่าชาญวิทย์เป็นคนยังไงถ้าชาญวิทย์เป็นคนปกติเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตยังไงจะเลี้ยงสัตว์แบบไหนจะชอบอ่านหนังสือแบบไหนอยู่บ้านเป็นยังไงสังคมเป็นยังไงเพื่อนเป็นยังไงเหมือนเราแบบรีเสิร์ชข้อมูลสักวิชาหนึ่งแล้วเราแบบต้องรีเสิร์ชทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบเราทำตัวละครชาญวิทย์ที่แบบแฟนๆนิยายรักออกมาให้ได้ดีที่สุดพี่เติ้ลเป็นคนที่อินเนอร์ดีสายตาดีแล้วก็เวลาอยู่ในซีนเนี่ยพี่เติ้ลจะเป็นคนที่เรียกว่าจังหวะการแสดงดีเติ้ลจะมีจังหวะที่คมแล้วก็แม่นอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้คาแรคเตอร์แต่ละคนมันค่อนข้างจะไกลตัวแต่ละคนมากแล้วพอต้องเอาคาแรคเตอร์ของแต่ละคนที่มันไกลตัวแต่ละคนมาเจอกันมาเล่นด้วยกันมันยิ่งยากเข้าไปอีกมันเลยเป็นช่วงที่แบบช่วงคิวแรกๆเรารู้สึกได้เลยว่าทุกอย่างมันยากไปหมดต่อให้จะแบบแค่นั่งคุยกันในห้องด้วยคาแรคเตอร์พ่อครูเขมเจตชาญนั่งคุยกันในคิวแรกๆเรายังรู้สึกว่าทำไมมันยากจังทำไมมันคุยกันเหมือนแบบคนละเรื่องกันคุยไม่เข้าใจกันแต่พอผ่านมาแล้วแบบหลายๆคิวทุกคนแบบเริ่มเข้าใจตัวละครมากขึ้นเรารู้แล้วว่าในซีรีส์เรื่องนี้มันจะต้องมีซีนอะไรที่มันยากบ้างแต่ว่าพอซีนนั้นๆน่ะมาอยู่ในช่วงแบบที่ทุกคนแบบเป็นตัวละครนั้นได้ทันทีมันกลายเป็นทุกอย่างง่ายไปหมดเลยคัดนี้ใช้แค่แบบเทคเดียวแล้วเราก็รู้สึกว่าพวกเราก็พอใจในทุกอย่างที่ออกไปในเทคนั้นเราเลยรู้สึกว่าซีนยากๆมันกลายเป็นง่ายในช่วงที่เราเริ่มโฟลว์แล้วแต่ช่วงแรกเรารู้สึกว่ามันยากมากๆใช่คุณเต้คุณกรณ์คุณภูออกมาเลยครับออกมาเถอะคนอื่นเขาเดือดร้อนหมดแล้วเนี่ยส่วนของเจดนะครับ First One ของเราคือสำหรับผมคือธรรมชาติมากคือน้องแทบจะเล่นเป็นตัวเอง เป็นตัวที่สร้างสีสันในซีรีส์เรื่องนี้มากๆครับแล้วก็ First One เนี่ยเขามีเซนส์ทางการแสดงที่สูงอยู่แล้วเราก็เห็นเลยว่าเขาแสดงเหมือนไม่ได้แสดงจริงๆอ่ะมันคือตัวตนของเขาที่มันเข้าคาแรคเตอร์ไปแล้วครับคิดว่าทุกคนที่ดูตัวละครตัวนี้ก็จะตกหลุมรักได้ไม่ง่ายเลยตัวเจตนาก็จะเป็นคนแบบว่าอย่างแรกเลยคือแบบว่ารักเพื่อนเป็นคนที่แบบรักเพื่อนมากๆแบบไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายแบบเข็มเลยคือใครเข้าใกล้เข็มนี่ไม่ได้ละแบบเดินเข้ามาหาเข็ม2 เมตรนี่เราจะพุ่งเข้าชาร์จละ
ตัวเจตนาก็จะมีความเป็น extrovert สูงนิดนึงครับเป็นคนที่แบบว่าใส่เดี่ยวได้หมดทุกคนคือเฟิร์สเป็นเจดมากอยู่แล้วแทบจะทุกๆมิติวันที่มาลองอ่านบทอะคือเติ้ลน่ะหาห้องเวิร์กช็อปไม่เจอแล้วเฟิร์สอะต้องไปตามหาเติ้ลอีกทีหนึ่งว่าเติ้ลอยู่ไหนแล้วก็พากันมาที่ห้องเวิร์กช็อปแล้วก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็เถียงกันพี่เติ้ลนะผมบอกให้รออยู่ตรงนี้พี่เติ้ลก็เดินหาผมทำไมผมก็ไปเดินหาพี่เติ้ลอยู่อ้าวก็พี่ก็กลัวเฟิร์สเราหลงกันพี่ก็เลยแล้วมันเหมือนเจดกับชาน่ะที่เดินเถียงกันเข้ามาเราก็แบบโอ้โหอันนี้แหละพี่ออฟคู่เนี่ยใช่เลยเฟิร์สเป็นคนที่มีของมากๆแล้วก็เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงจริงเฟิร์สเป็นคนที่เล่นได้ธรรมชาติมากแล้วก็สีหน้าท่าทางทุกอย่างแอคชั่นคอมเมดี้เซนส์คอมเมดี้ดีเซนส์ดราม่าดีในเรื่องก็จะมีเป็นแบบว่าบทสวดเป็นคาถาครับที่เป็นแบบว่าคาถาจริงๆที่แบบว่าสามารถแบบใช้ไล่ผีได้จริงๆแล้วก็เลยต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะกับบทเพราะว่ามันเป็นคาถาจริงๆเราก็เลยต้องจำไปเป๊ะถ้าเราพลาดนิดเดียวเนี่ยมันก็จะแบบมันจะไม่ได้ไงเราก็เลยต้องจำแบบว่าทุกตัวอักษรเลยครับให้เป๊ะๆเลยพาร์ทที่ซนคือซนเลยซนแบบน่ารักอ่ะหมายถึงว่าชวนคนเล่นปล่อยมุกแบบสร้างสีสันให้คนในกองเขาก็จะสนิทกับแบบทีมงานคุยเล่นอะไรกันไปเรื่อยอะไรเงี้ยพอจะเริ่มต้องเข้าซีนแล้วแบบเขาก็จะแบบมาครับมาแล้วเขาก็จะแบบนิ่งๆของเขาหรือแบบแม้แต่ตอนที่เฟิร์สเองข้อเท้าพลิกผมเดินได้แล้วครับแต่แบบเรารู้ว่ามันไม่ได้อะก็เราก็ช่วยเซฟน้องด้วยบล็อกกิ้งด้วยมุมกล้องอะไรไปแต่มันพรูฟมากๆว่าแบบคือต่อให้ภาพเขาจะดูเป็นคนแบบเฮฮาล่าเริงแต่เขาไม่ใช่คนไปเรื่อยอะเรารู้สึกว่าน้องเป็นแบบเจตนาที่สมบูรณ์แบบที่สุดมากๆเลยแบบถ้าได้ดูทุกคนจะแบบหลงรักเจตนาจริงโอ้เราโชคดีมากเลยนะที่แบบได้ทำงานกับเขาสองคนอะไรเงี้ยเพราะว่าทั้งสองคนเป็นคนที่เก่งมากๆถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนที่มีชั่วโมงบินทางการแสดงสูงอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นคนที่แบบเหมือนมีพรสวรรค์ทั้งคู่อะการแสดงของเขาหรือใดๆก็ตามความตั้งใจทั้งสองคนไม่ใช่คนที่แบบเคยเล่นหนังซีรีส์มาก่อนหลายเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าจังหวะใดๆมันแบบมันทำให้เราเห็นแล้วก็มันจะไม่ตั้งใจไม่ได้เพราะว่าเขาสองคนเองก็ตั้งใจกันมากๆตัวผีลำพึงครับที่นำแสดงโดยพี่กรีน อัศดาพรนะครับก็เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆในซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนคงจะได้เห็นจากในตัวอย่างแล้วแหละว่าโอ้โหเขาออกมาเนี่ยแค่หนึ่งคำพูดเนี่ยมัน impact ขนาดไหนเป็นโปรเจกต์ที่ของพี่ออฟแล้วเรารู้จักพี่ออฟอยู่แล้วกับรอนซึ่งเคยทำงานด้วยกันเคยแบบตั้งแต่สมัยก่อนๆเลยก่อนจะมาเป็นดูมันดีอีกอะไรเงี้ยแต่ก็บอกพี่ออฟแหละว่าถ้าแบบหนูมาเล่นนะพี่ออฟกินก็แบบขอบทที่แบบกินได้แสดงอะไรหน่อยนะมันดูสนุกดีนะแล้วมันก็ดูแบบมีมิติของตัวละครในมุมของนักแสดงนะคะเวลาเราจะรับบทเงี้ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีมิติของตัวละครนะมันมีอะไรให้น่าเล่นนะเราจะเล่นยังไงเราจะตีความมันยังไงอันนี้คือความสนุกของการเป็นนักแสดงก็เลยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารับเรื่องนี้ด้วยค่ะคือทุกคนแบบขนลุกกับการแสดงของเขามากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นพาร์ทไหนก็ตามที่เขาแสดงออกมาเนี่ยมันถึงหมดเลยต้องขอบคุณมากๆเลยที่เขมจีรามีพี่กรีนเพราะว่าอันนี้คือคีย์หลักสำคัญมากๆที่ซีรีส์เรื่องนี้จะขลังแค่ไหนตัวลำพึงมันมีความรักและแค้นขนาดไหนจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีแต่เพียงว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นทำร้ายเขามันเลยทำให้เขาเกิดความแค้นมันเลยส่งผลได้ว่าความแค้นนี้มันกลายเป็นคำสาปแช่งแล้วพอไปเข้าซีนกับพี่กรีนก็คือเก่งแบบเก่งตัวแข็งเลยเพราะอินเนอร์พี่กรีนดีมากพี่กรีนยืนนิ่งๆเก่งยังกลัวเลยแต่พอพักหลังๆเก่งรู้สึกว่าเก่งต้องเริ่มทำกันบ้านละเพราะว่าด้วยตัวบทของพ่อครูเนี่ยมันต้องสู้กันไปมาหมายถึงถ้าพี่กรีนแรงมาเก่งก็ต้องรับแล้วก็ต้องส่งไปมากกว่าที่พี่กรีนส่งมาเพราะเราต้องมาปราบเขาให้ได้อะไรในส่วนของบทชยศนะครับก็ได้น้องปังมาก็เป็นเด็กใหม่แกะกล่องใหม่กว่าเก่งน้ำปิงอีกเพราะว่าประสบการณ์คือนี่คือซีรีส์เรื่องแรกจริงๆใหม่มากๆในวงการนี้โหน้องปังเรียกได้ว่าแบบ fresh out of the bus อะน้องปังคือใหม่แบบใหม่สดเสมอรู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็ด้วยผมที่เป็นเด็กใหม่ที่เข้ามาในรูมันดีคนล่าสุดก็มีความรู้สึกว่า
ตื่นเต้นกับตรงนี้แล้วโอกาสที่ได้รับมามันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆครับอยู่ตรงหน้าผมก็คิดว่ามันเป็นโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของผมแล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันครับกับเข็มจีราแต่ว่าน้องอ่ะพยายามทำทุกอย่างให้ได้รับบทนี้คือน้องพยายามเล่นทั้งที่เขาอาจจะยังไม่ได้รู้อะไรเยอะมากแต่เขาทำให้เราเห็นเลยว่าเขาเป็นได้แล้วเราก็เชื่อมั่นมากแล้วณตอนเนี้ยทุกคนที่มาดูการแสดงของน้องอะครับตัดต่อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนขนลุกหมดเลยว่าแบบเฮ้ยนี่คือนักแสดงหน้าใหม่หรอตอนแรกรู้สึกว่ายากสำหรับปังมากครับในชีวิตปังไม่เคยเจอผีผมก็ไม่รู้ความรู้สึกตรงนั้นครับแต่ก็เป็นบทที่สนุกเหมือนกันครับต้องทำการบ้านเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ acting การแสดงหรือว่าของซีนอารมณ์แอคชั่นอะไรต่างๆรวมหมดเลยครับผมต้องไปศึกษาเพิ่มแล้วก็ได้ครูเด่นเข้ามาช่วยแล้วก็พวกพี่ในกองเยอะมากๆครับช่วยซัพพอร์ตแล้วก็ช่วยสอนคือน้องเป็นคนเหนือแล้วเขาเหนือเลยอ่ะก็มี accent ซึ่งเป็นเรื่องที่เราเทรนกันได้แต่มันก็ใช้เวลาในการเทรนถ้าเป็นเมืองนอกก็ปี2ปีอ่ะกว่าจะแบบเทรนแบบภาษากลาง official ได้อะไรเงี้ยแต่น้องมีเวลาแบบ3เดือนเราก็อัดน้องทุกทางเหมือนสอน acting ปริญญาตรี4ปีภายใน3เดือนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งน้องแบบขยันมากคล้ายๆกันกับเก่งแหละเขาเดิมพันเขาสูงเพราะฉะนั้นแบบอันเนี้ยมันต้องประสบความสำเร็จสำหรับเขาเท่านั้นปังเป็นคนที่อินเนอร์สายตาดีมากๆคือน้องเวลาน้องส่งเข้ามามันเหมือนกับลมกระแทกหน้าเราอะกระแทกหน้ามาปั้งแล้วแบบมันส่งมาแรงได้ขนาดนี้ได้ยังไงสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนการแสดงมาเลยอะผมพูดได้เลยว่าในอนาคตปังจะเป็นนักแสดงที่ทุกคนต้องจำชื่อนี้ได้การแคสติ้งในเรื่องนี้ก็ได้คุณออมิเนเตอร์เนาะมาทำอย่างแม่นกน้อยอย่างเงี้ยในบทยายศรีเนี่ยหายากที่สุดเพราะว่าเราต้องการคนที่พูดภาษาอีสานได้จริงๆเราต้องการคนที่ร้องเพลงบายสีได้ซึ่งทางแคสติ้งก็บอกว่าอันนี้แบบ too specific เอามาเทรนไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าโอเคเรา prefer คนอีสานจริงๆนะสุดท้ายก็ได้แม่นกน้อยที่เป็นที่ตรงตาม choice คือแม่นกน้อยเนี่ยก็เขาเป็นคนอีสานอยู่แล้วดังนั้นการที่ได้เขามาเติมเต็มมันเลยทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันมีความเชื่อความขลังขึ้นเยอะเลยครับแล้วเขาก็น่ารักมากๆเขาเอ็นดูน้องๆแบบเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเลยครับถ้าต้องมีเขมิกาก็ต้องเป็นเจนิสอะคือนึกถึงคนอื่นไม่ออกจริงๆแล้วเจนิสแบบเราเห็นชีแบบเฮฮาน่ารักตลกของชีอะแต่ความสามารถด้าน acting ชีสูงมากนะชีนิดการเล่นบทดีๆละเอียดเรียลลิสติกแล้วแบบได้ใช้ของเขาเยอะๆอะอย่างนัตตี้กับนิชาเนี่ยเป็นเคสที่เราหาหน้าเหมือนก่อนเรารู้สึกว่าก็มีคนที่ก็ไม่ได้มีคนหน้าเหมือนเติ้ลเฟิร์สขนาดนั้นเพราะเติ้ลกับเฟิร์สก็เป็นคนแบบหน้ายูนิคเหมือนกันเนาะแต่ว่ามีพี่คนหนึ่งที่แบบเขาแบบรู้จักน้องสองคนนี้แล้วเขาแบบเหมือนยังไงก็เหมือนแล้วเขาก็แบบส่งรูปมาให้แล้วพอเห็นรูปปุ๊บแล้วแบบเหมือนมากโอ้ my god เหมือนมากเหมือนไม่รู้จะเหมือนยังไงแล้วอะคือยังไงก็ต้องเป็นสองคนนี้แหละกองทั้งกองละครซีรีส์เกมกีฬาต้องรอดขอให้หมู่เฮาฮอดฟังหลอดปอดให้โด่งให้ดังให้ปังให้ร่ำให้รวยอย่าสมีอุปสรรคอะไรมากีดมาขวางเด้อเฮ็ดอันใดคืออันใดกระสมดังปรารถนาสาธุจากการได้แบบไปลงพื้นที่ที่อุบลเนาะเราไปทำบุญมาหลวงตาที่วัดก็เตือนไว้ว่าคนที่เล่นเป็นเข็มจีราแล้วก็คนที่เป็นหัวเรือหลักของกองแบบอย่างผู้กำกับอะไรเงี้ยควรจะต้องไหว้ทุกกองแล้วไม่ใช่แค่การไหว้แบบถวายของจุดธูปแต่ว่าก็ให้แบบแตะพื้นแล้วก็ขอขมาเจ้าที่รวมทั้งแบบวิญญาณที่อยู่ในที่แห่งนั้นตอนที่เรายกทีมกันไปทำบุญที่วัดอยู่ในแบบวิชวลของนิยายที่หลายคนจะแบบจดจำได้อะไรเงี้ยมีน้องเข็มยืนอยู่
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีพระท่านเนี่ยได้ทักหนึ่งในสมาชิกของทีมงานของเราเนี่ยว่าต้องให้ตัวละครหรือว่าคนที่เล่นเป็นเข็มจีราเนี่ยไหว้ทุกคิวซึ่งตอนที่เราได้ยินตอนแรกเราก็ขนลุกมันเหมือนเป็นคำเตือนที่ทำให้เราได้ตั้งสติอยู่ตลอดเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วตัวละครนี้ด้วยชะตากรรมชีวิตเขาเนี่ยมันค่อนข้างแบบเจอพูดผีวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะถ้าเราต้องมาเล่นบทเนี้ยไม่ใช่บุคคลที่แบบใครจะเล่นก็ได้อะแต่ว่าต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบคอยปกป้องคุ้มครองจริงๆต้องบูชาจริงๆต้องขอทุกครั้งต้องขออนุญาตต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ชีวิตยังดำเนินต่อไปได้โดยที่ไม่มีอะไรมาแบบรบกวนเยอะอะไรเงี้ยเหมือนขอเจ้าบ้านเข้าไปเล่นในบ้านหน่อยนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกอ่อนน้อมถ่อมตนว่าเราแค่เป็นคนมาขอใช้สถานที่เรามีสมาธิมากขึ้นเพราะเราใช้เวลาอยู่กับการแตะสัมผัสพื้นอยู่กับพลังงานของพระแม่ธรณีพลังงานของพื้นโลกเนี่ยมันก็ทำให้พวกเราแบบมีสติพร้อมที่จะสู้กับอุปสรรคต่างๆในวันนั้นคือเรามีซีนที่ต้องถ่ายแบบoutdoor เยอะครับอย่างเช่นแบบว่าในป่าอะไรจริงๆบ้านพ่อครูก็เป็นเหมือนแบบฟีลแบบกึ่งoutdoor เงี้ยครับแล้วก็พอฝนมันตกอะไรเงี้ยเราก็ถ่ายค่อนข้างลำบากนิดนึงที่ผ่านมาเรามี Magic Director เนาะมีฝ่ายเทวสัมพันธ์ที่แบบช่วยขอให้เรามีการขึ้นธงแดงซึ่งก็เป็นความเชื่อของคนในกองถ่ายอยู่แล้วในการขึ้นเพื่อแบบว่าป้องกันฝนอะไรเงี้ยเราทำซีรีส์เกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยหมายถึงว่าถ้าสถานที่นี้รู้สึกว่าเจ้าที่แรงหรือว่าของแรงอะไรแบบเนี้ยมีมวลอะไรบางอย่างอยู่มันก็จะขนลุกตลอดเวลาทุกครั้งทุกวันนี้ยังเดินสายมูอยู่เลยแม้กระทั่งจนถ่ายทุกวันนี้ก็ยังต้องเสริมพลังบุญไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เข็มจีราต้องรอดครับแต่ตอนนี้คนรอบข้างเข็มจีราคืออ้วม ทีมงานนักแสดงทุกท่านสู้ๆครับคือทุกคนต้องรีเสิร์ชหนักเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงเป็นความเชื่อที่มีอยู่จริงอย่างเงี้ยครับดังนั้นทุกคนก็คือทำการบ้านเยอะมากไม่ว่าจะแบบไปสเกาต์โลเคชั่นไปสอบถามชาวบ้านไปสอบถามคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อแบบนี้ดีเทลของเสื้อผ้าต่างๆอะไรเงี้ยงานทุกงานมันต้องโคกันหมดเลยอะโลเคชั่นอาร์ตเสื้อผ้าเนี่ยสุดท้ายแล้วคือเขาต้องทำงานร่วมกันหมดการเมคอัพต่างๆมันจะมีดีเทลของมันด้วยตัวตะกรุดเนี่ยเป็นของที่เกี่ยวกับความเชื่อเนาะมันมีตัวยันที่เป็นอักขระจริงๆก็เลยต้องให้คนที่เชี่ยวชาญเราไปปรึกษาแล้วก็เขียนออกแบบร่วมกันกับผู้เชี่ยวชาญก็ให้ยันเนี้ยแปลว่ามีความหมายจริงๆที่จะช่วยป้องกันภัยได้จริงๆต้นแบบเป็นตัวยันพุทธซ้อนหรือยันพระเจ้า5 พระองค์เป็นเกี่ยวกับการป้องกันภัยแล้วก็จะมีพวกแหวนเงินต่างๆแหวนเงินก็จะมีความหมายอย่างหินนิลสีดำหรือว่าตัวแหวนไขว้แหวนเกลียวเนี้ยค่ะก็แบบช่วยกันภัยอะไรพวกนี้เหมือนกันเวอร์ชันไพลอตเนี่ยอิงมาจากภาพในนิยายเลยคอมโพสประมาณเดียวกันแต่เราปรับใหม่แล้วก็พัฒนาต่อยอดมาเป็นในเวอร์ชันของซีรีส์จริงคนออกแบบเนี่ย2 คนก็คือคุณรัฐกับคุณฮอตเนี่ยจะดูเกี่ยวกับตัวพญานาคแล้วก็บีบไปว่าอยากได้ตัวพญานาคที่มีลายเส้นในยุคศิลปะยุคไหนอะไรเงี้ยแล้วก็บีบไปแล้วก็คุณรัฐเนี่ยจะดูเกี่ยวกับตัวยันที่จะมีความหมายจริงๆแล้วก็เป็นอักษรธรรมอีสานเหมือนว่าลายจะต้องไม่ดูแก่ดูโบราณเกินไปลายที่วัยรุ่นในปัจจุบันนิยมอะไรเงี้ยค่ะก็คือร่วมสมัยขึ้นอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมของภาคอีสานเราใส่ใจจริงๆเราดีเทลจริงๆทีมงานทุกคนรีเสิร์ชกันเยอะมากๆชุดแต่งกายเสื้อนี่มีเอามาจากอุบลด้วยนะครับผมเสื้อพ่อครูนี่เอามาจากอุบลจริงๆได้ไปลงพื้นที่ที่อุบลจริงๆก็เลยไปดูชาวบ้านหรือการนุ่งผ้าที่ไปงานบุญงานวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปรวบรวมผ้าที่อยู่ในจังหวัดอุบลผ้ากับบัวผ้าทอลายประจำจังหวัดต่างๆมีที่ยายศรีได้นุ่งด้วยก็เป็นเหมือนจะเป็นลายโคม5กับลายปราสาทผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ยายศรีได้นุ่งพิเศษและคิดว่ามีเสน่ห์สำหรับเรื่องนี้ก็คือชุดนอนเพราะว่าซีรีส์ส่วนมากชุดนอนอาจจะไม่ใช่ไอเทมหลักแต่ว่าในของเข็มจีราเนี่ยประมาณแบบเกิน 50% เลยเนื้อเรื่องเกิดขึ้นกลางคืนชุดนอนก็ต้องมีคาแรคเตอร์แบบว่าแมทตามคาแรคเตอร์แต่ละคนด้วยคิดว่า
เป็นพาร์ทที่น่าสนใจพาร์ทหนึ่งส่วนของชันวิทย์ในเริ่มแรกเนี่ยต้นเรื่องเนี่ยจะเป็นชุดเซตแสดงถึงแบบบุคลิกที่เขาเนิร์ดใส่อะไรเป็นเซตเป็นระเบียบอย่างเงี้ยค่ะของเจดเนี่ยก็จะเป็นสไตล์เสื้อของเขาเลยมีสีสันแทรกในบางไนท์มีลายอะไรเงี้ยค่ะของเข็มก็มือสองแทบจะ 90% เลยเป็นเสื้อนอนกับเสื้อยืดกางเกงมือสองจะมีพาร์ทท้ายๆเท่านั้นเองที่จะเป็นแบบมีไอเทมใหม่ๆของเข็มเข้ามาพ่อครูก็ยังมีดีไซน์พิเศษเหมือนเดิมแม้จะเป็นชุดนอนก็ยังมีเชิ้ตมีตัวกางเกงแรปตัวเนื้อผ้าก็เป็นคอตตอนเป็นโทนสีธรรมชาติเรื่องโลเคชันก็เป็นหัวใจหลักของเข็มจีราต้องรอดเนาะเรารู้แน่ๆอยู่แล้วแหละว่าเข็มเขาไปอยู่กับพ่อครูพารันที่อุบลเนาะเราควรจะต้องมีโลเคชันที่เป็นแลนด์มาร์คของอุบลซึ่งแน่นอนว่าเราไปถ่ายกันจริงๆมันหลอกมุมไม่ได้จริงๆถ้าไม่ต้องพูดเนี่ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่าพี่ออปชั่นเนี่ยเป็นคนที่ลงทุนกับทุกอย่างคืออย่างที่ทุกคนเห็นบ้านพ่อครูก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนมากเพราะว่าเราหาบ้านพ่อครูที่เป็นอีสานไม่ได้จริงๆพี่อ้อมเลยสร้างขึ้นมาเลยเกือบครึ่งปีด้วยซ้ำที่เราพยายามที่จะหาที่ตรงกับในนิยายแต่ว่ายากมากครับแบบถ้าพูดง่ายๆเลยคือแทบไม่มีให้ถ่ายเลยด้วยซ้ำแล้วเราก็เริ่มแบบรีเสิร์ชข้อมูลของเรือนอีสานจริงๆเป็นยังไงจั่วเป็นแบบไหนความสูงของใต้ถุนโครงสร้างบ้านเป็นยังไงแล้วก็ในส่วนของต้นไม้เราก็ได้รีเสิร์ชต้นไม้ที่อยู่ในแถบภาคอีสานทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างเช่นพวกสะเดาจิกน้ำอะไรพวกนี้แล้วก็พวกพืชมงคลด้วยต้นไม้มงคลด้วยรีเสิร์ชหนักอยู่เหมือนกันอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงขนบธรรมเนียมวิถีชีวิตของคนภาคอีสานว่าบ้านของเขาเป็นยังไงครัวเรือนเป็นยังไงห้องของเขาเป็นยังไงแม้แต่แท่นพิธีที่พ่อครูนั่งเนี่ยทุกอย่างก็ถูกรีเสิร์ชมาทั้งหมดแล้วอย่างโต๊ะหมู่อะไรพวกนี้เราก็รีเสิร์ชมาแล้วเราก็โชคดีอย่างหนึ่งคือเราได้ไปเจอคนที่ทำใบสีอยู่แล้วเขาก็ให้คำแนะนำมาว่าใบสีแบบนี้ควรตั้งแบบนี้การตั้งโต๊ะหมู่จริงๆควรเป็นแบบนี้แล้วเราก็ใส่ดีไซน์ของเราไปเพิ่มว่าควรมีอะไรบ้างเพราะว่าพ่อครูเขาก็เป็นคนแบบช่วยเหลือชาวบ้านเนาะเขาเป็นแบบทางสายขาวอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆครับแล้วก็ทุกคนแบบทำกันบ้านหนักมากเพราะว่าตอนที่เราออกไพลอตมาโอเคกระแสดีมากๆแต่ว่าก็อาจจะมีบางส่วนที่ทุกคนให้คำแนะนำอย่างดีว่าโอเคควรจะปรับตรงนี้นะควรจะเปลี่ยนตรงนี้หน่อยซึ่งตรงนั้นแหละคือสิ่งที่ดีที่ทำให้ทีมงานทุกคนกลับไปทำการบ้านกันมากขึ้นแล้วก็คิดว่าการกลับมาทำเป็นซีรีส์ตัวสมบูรณ์เนี่ยมันก็น่าจะสมบูรณ์แบบมากขึ้นครับแต่ถ้าที่ชอบมากที่สุดเลยก็อาจจะเป็นแบบภาพรวมของบ้านพ่อครูเราอิงจากบ้านจริงๆแล้วเรามาปรับเปลี่ยนในแบบสไตล์ของเราแล้วมันออกมาเป็นแบบรูปร่างจากที่แบบสถานที่โล่งๆแล้วเรามาเห็นว่าโอเคมันอยู่ในภาพนะมันอยู่มีคนเข้ามาจริงๆนะนักแสดงเข้ามาบอกพี่ยามดีมากเลยอย่างเงี้ยมันเลยแบบทำให้เราแบบรู้สึกภูมิใจว่าแบบโอเคเราก็ทำได้ เราก็ประมาณนึงนะเราก็พอตัว ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยแน่นอนเลยว่าโปรดักชันเราจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับการทำเข็มจีราต้องรอดเนี่ยมาพร้อมกับความคาดหวังของคนอ่านเยอะมากดังนั้นจินตนาการของแต่ละคนเนี่ยคือต้องเยอะมากๆว่าฉากที่เขาอ่านไปแล้วเขาจินตนาการไปมันเป็นยังไงแต่ละคนอ่านแล้วอาจจะมีภาพในหัวที่แตกต่างกันเนาะแต่เราก็จะพยายามทำภาพนั้นออกมาให้ดีที่สุดและแน่นอนว่าสิ่งที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดก็คือโปรดักชันที่เราจำเป็นจะต้องจัดเต็มกับมันมากๆเลยความยากก็คือตรงนั้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าพอไปตัดแล้วมันต้องซิงค์ให้ได้ด้วยกับสิ่งที่คนเขียน CG เขาทำมาอะไรอันดับแรกเลยก็คือต้องคุยกับทีมงานเนาะทั้งตากล้องผู้ช่วยผู้กำกับอะไรเงี้ยว่าต้องการภาพมุมแบบไหนคิดยังไงเพราะฉะนั้นก็ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยแน่นอนเข็มจีราต้องรอดเป็นเรื่องกุ๊กกูอยู่แล้วนะครับแต่งเอฟเฟกต์ครับมันต้องเตรียมตัวบางทีแบบแต่ง 4-6 ชั่วโมง 4-7 ชั่วโมงจะมีลำพึงเนาะที่เขาต้องแต่งเป็นผีเป็นวิญญาณอะไรบ่อยๆทุกคนครับนี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้ม
ผมจะบอกว่าเดี๋ยวไปดูทั้งเรื่องเดี๋ยวจะเห็นเลยว่ามันมีซีนไหนมันมีใครอะไรยังไงบ้างที่มันต้องแต่งเอฟเฟกต์ตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งเวลาการแต่งเอฟเฟกต์ของกินนะก็คือต้องมาก่อนที่จะเริ่มถ่ายเนี่ย3 ชั่วโมงเพื่อจะต้องมาแบบแต่งหน้าเพ้นตัวให้เป็นลายเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลกใหม่เหมือนกันครับเพราะไม่เคยแต่งเป็นผีมาก่อนเลยแต่ก็เขาแต่งออกมาดูดีอยู่นะครับพี่ภูมิกับภาพของเราก็ไฟดวงเดียวไม่สวยไม่ปล่อยต้องจัดให้ได้อะไรเงี้ยหรือแบบมืดในป่ายังไงต้องทำให้เห็นน้องให้ได้ตัวเขาเองปีนนั่งร้านขึ้นไปถ่ายแล้วแบบต้องมีเอฟเฟกต์ฝนเขาก็ใส่ชุดกันฝนคุมกล้องถ่ายในฝนบนนั่งร้านที่อันตรายแล้วมีไฟส่องข้างหลังอีกอย่างเงี้ยเราแบบทุ่มกับทุกๆซีนจริงๆก็เลยรู้สึกว่าอยากให้รอดูทุกซีนเลยโอ้โหเรื่องนี้คือเพลงเยอะมากครับแต่ว่าก็จะเป็นเพลงแนวที่ทุกคนอาจจะคุ้นหูบ้างไม่คุ้นหูบ้างนะครับมีหลายบทเพลงที่จะมาพรีเซนต์ของมูดของตัวละครเนี่ยที่มันแตกต่างกันไปเราก็อยากจะหาคนที่มาตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดได้นักร้องหลากหลายท่านเลยมาร้องมีของพี่อ๊อฟสุรพลแม่นกน้อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยนักแสดงเข็มศิลาของเราครับก็เป็นที่เรื่องลืออยู่แล้วว่าร้องเพลงกันเพราะทุกคนดังนั้นก็รอฟังเพลงพวกเขาได้เลยครับว่าจะเป็นยังไงเข็มจิราต้องรอดก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนตั้งใจทำงานกันมากๆเนาะแล้วก็อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานแต่ละทีมต้องทำการบ้านหนักมากเพื่อที่จะให้งานของตัวเองมันดีที่สุดเนาะมีอะไรอยากจะบอกพ่อครูไหมล่ะอยากให้ลองทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำบ้างอะไรแบบนี้ที่มันไม่เดือดร้อนใครไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรแบบนี้อยากให้มีความรักดีๆตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ผูกพันมากเลยเนาะหมายถึงว่ากับตัวละครเนี่ยน้องเข็มกับน้ำปิงเนี่ยก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบเดซินี่มากๆเป็นพรหมลิขิตบางอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกันแต่มันเป็นครั้งนี้ที่เราได้รับโอกาสแล้วก็เราไม่รู้นะเรารู้สึกว่าเหมือนตัวละครก็เขาก็เลือกเราเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าดีใจที่ได้มาเจอกันนะครับเข็มจิราก็รู้สึกขอบคุณมากๆสำหรับประสบการณ์ที่มอบให้ซีรีส์เรื่องนี้มันมากกว่าซีรีส์มันคือโกเดียวกันที่เรามองมาตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่เราตกลงที่จะเป็นพาร์ทเนอร์กันจนโอกาสนี้มันเข้ามามันแทบจะเป็นฝันหนึ่งของเด็ก2 คนของทีมงานของทุกคนที่มันพร้อมจะสู้ไปด้วยกันแล้วทุกคนมันจะได้เห็นแล้วว่าเราทำงานหนักกันมามากแค่ไหนก็อยากจะบอกว่าเก่งมากๆแล้วเราก็จะสู้แล้วก็จะผ่านมันไปให้ได้ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีหรือไม่ดีแต่อย่างน้อยคือเรารู้ว่าเราเต็มที่กับมันมากๆเราสู้แบบร่างกายแทบจะขาดออกเลยทีมงานทุกคนแล้วก็น้ำปิงก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณนะกันครับขอบคุณที่เลือกเรามาให้มาถ่ายทอดความรู้สึกถ่ายทอดแบบทุกอย่างที่เจตนาเนี่ยอยากถ่ายทอดให้เพื่อนอยากถ่ายทอดให้ใครก็ตามครับก็อยากขอบคุณเจตอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเหมือนคือเจตทำให้เราได้แบบพัฒนาตัวเองในแบบหลายๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นแบบการแสดงหรือแม้กระทั่งแบบการพูดภาษาอีสานอะไรเงี้ยก็อยากบอกว่าสนุกทุกครั้งเลยที่แบบได้เล่นเป็นเจตครับก็ขอบคุณเจตมากๆครับพออยู่กับชาวิทมาแบบเป็นปีแล้วครับคือมันผูกพันมากๆแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากขอบคุณมากๆที่ชาวิทได้ให้เราได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็อยากพาตัวละครนี้ไปให้ได้ไกลที่สุดจริงๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรักชาวิทเหมือนที่ผมเองรักชาวิทมากๆทุกคนตั้งใจมากๆครับรวมถึงนักแสดงทีมงานนักแสดงหนุ่มครบทุกคนคือตั้งใจมากกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เรา2 คนก็รู้ครับว่ามีแฟนๆหลายคนที่รอซีรีส์เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนนิยายครับแฟนซีรีส์หรือว่าแฟนทางดูบันดิเองพวกเราก็ตั้งใจมากๆจริงๆกับซีรีส์เรื่องนี้คือมันเหมือนเป็นผลงานชิ้นใหญ่ของเรา2 คนเลยก็ได้แบบอีกชิ้นหนึ่งเลยติดตามผลงานปังแล้วก็ติดตามพวกพี่ๆทุกคนในกองเข็มจิราซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของปังก็
ทำเอามาเต็มที่ เพราะฉะนั้นกินอยากให้ทุกคนเห็นว่าที่เราเห็นแค่2นาทีในซีนน่ะนั่นน่ะเป็นชั่วโมงนะในการถ่ายทำอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันมากมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวในการที่จะทำงานเนาะมันคือร่วมมือร่วมใจกันมา 70-80 ชีวิตกว่าได้ออกมาซีนหนึ่งเลยค่ะ อยากให้ทุกคน enjoy ทุกช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้กับตัวละครเข็มจิราไม่ว่ามันจะออกมาเป็นเวอร์ชันที่หลายคนชอบไหมน้ำปิงอาจจะกดดันตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าหรือน้ำปิงจะสามารถสื่อสารตัวละครน้องเข็มออกมาได้อย่างดีถูกใจทุกคนไหมก็ไม่รู้แต่อยากให้รู้ว่าทุกความตั้งใจของทุกคนทุกการซัพพอร์ตของทุกคนน้ำปิงได้ใส่มันลงไปในตัวละครเข็มจิราอย่างเต็มที่มากๆกับการลงทุนลงแรงลงใจทำการบ้านทุกสิ่งให้สมกับความคาดหวังของคนไทยหรือคนทั่วโลกที่รอเข็มจิราต้องรอดอยู่ครับอันเนี้ยจะเป็นช่องทางที่ดีที่ทำให้คนทั่วโลกได้มาเห็นวัฒนธรรมไทยจริงๆว่าเป็นยังไงความเชื่อของคนไทยเป็นยังไงยอมรับตรงๆครับว่าต้นทุนเรื่องนี้สูงมากๆครับเกือบแตะระดับ9 หลักเลยและในความเป็นจริงเราคงไม่ได้กำไรจากโปรเจกต์นี้เลยจริงๆครับเพราะจำนวนสปอนเซอร์ที่ได้มาอาจจะไม่เพียงพอกับต้นทุนที่เราทุ่มเทลงไปครับแต่สิ่งที่เราคาดหวังจริงๆคืออยากให้ได้เห็นอีกด้านนึงของดูมันดีว่าสามารถสร้างซีรีส์ที่มีมาตรฐานที่ดีได้แล้วก็หวังว่าเข็มจิราต้องรอดเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผู้ชมรู้สึกภูมิใจและได้รับอรรถรสสูงที่สุดครับถ้าหากอนาคตนะครับไม่กิจกรรมใดๆฝากทุกคนด้วยการซัพพอร์ตด้วยนะครับแล้วฝากเข้าใจเราด้วยนะดาวที่ทุกคนสะดวกใจเลยครับแบบเข้าใจมากๆเลยครับแค่ทุกคนเปิดใจรับชมซีรีส์นี้ครับก็คือกำไรอันสูงสุดแล้วครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำกับมันจริงๆอยากส่งต่อสิ่งดีๆกับผู้ชมจริงๆครับหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับจะสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินนะแล้วก็สามารถ represent เสน่ห์ของศิลปะวัฒนธรรมไทยได้แล้วก็มุมมองของคนที่มองเรื่องของซีรีส์วายเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็หวังว่ามันจะไปเป็นแบบ global แบบ worldwide เลยอีกไม่นานเราก็จะได้เปิดบ้านต้อนรับทุกคนละใน EP 1 หรือในโอกาสใดก็ตามก็หวังว่ามันจะเป็นบ้านที่มีความหมายกับคนดูด้วยเพราะว่ามันมีความหมายกับพวกเรามากเข็มจิราต้องรอดทีมงานต้องรอดนักแสดงต้องรอดคนดูต้องรอดขอบคุณค่ะเส้นเรื่องของเข็มที่จะมาลุ้นกันว่าเข็มจะสามารถเอาชีวิตรอดจากคำสาปนี้ได้หรือเปล่าในเรื่องของความรักพลันจะสามารถเปิดใจกับเข็มได้หรือเปล่าเจดกับชาญ2ตัวละครนี้มีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างนะครับอยากให้ทุกคนมาลุ้นกันนะครับตื้นตันใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณตัวละครนี้มากที่ทำให้เราได้แบบมาเจอคนดีๆอย่างนี้มามีความทรงจำดีๆแบบนี้ที่เหลือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตลอดทุก EP จะเป็นยังไงแต่ว่าแค่อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยเข็มจิราเยอะๆอยากให้ทุกคนกอดน้องเข็มแน่นๆแล้วก็พาน้องเข็มรอดไปด้วยกันครับ